สำหรับท่านใดที่มีสามเหลี่ยมบนเนินสุขท่านผู้นั้นจะได้รับทรัพย์สมบัติจากบิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่และเป็นทรัพย์ที่ก้อนใหญ่ครับเช่นบ้านที่ดินเงินทองอย่างมหาศาลและใครที่มีสามเหลี่ยมดังกล่าวจะเป็นที่ยอมรับของหลายๆคนมีเกียรติมีอันจะกินฐานะดีมีความสมบูรณ์ในทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศและเป็นที่รักของทุกๆคนครับ